ตั้งใจความตั้งใจคือความเตรียมใจของเราในการปฏิบัติถ้าความตั้งใจมีแล้วความพยายามก็มีความพยายามมีแล้วความอดทนก็มีสิ่งเหล่านี้เป็นคุณธรรมของการประกอบกิจการงานเพื่อจะได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางการงานใดๆถ้าหากความตั้งใจแล้วการงานเหล่านั้นไม่แน่นอนล้มเหลวเปลี่ยนแปลงไปได้หลายอย่างถึงแม้ว่าตั้งใจแล้วก็ยังผิดพลาดเพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไม่ให้ประมาทคือความตั้งใจทำอะไรก็ไม่ให้ประมาททอดธุระอย่านึกว่าง่ายอย่านึกว่าสะดวกแต่เราต้องทำงานบางอย่างสำเร็จด้วยการกระทำทางกายงานบางอย่างแต่เพียงวาจาก็สำเร็จงานบางอย่างเพียงแต่ใจคิดนึกก็สำเร็จเพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงจัดกรรมไว้ถึง3ประเภทจะเป็นส่วนกุศลจะเป็นส่วนอกุศลก็มีในงานเหล่านี้สำเร็จจากงานเหล่านี้งานทางกายก็สำเร็จแสดงออกมาทางกายงานทางใจก็จะสำเร็จขึ้นทางใจให้ผลแก่ทางใจงานทางกายทางวาจาให้ผลทางกายด้วยทางใจด้วยงานทางวาจาให้ผลทางใจทางวาจาด้วยทางใจด้วยทางกายด้วยเพราะฉะนั้นงานทุกประเภทเมื่อรวมยอดแล้วอยู่ที่ใจเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องใจให้ได้ความรู้ความเข้าใจในจิตใจของเราพระพุทธเจ้าท่านตั้งหลักว่าธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อนสำเร็จแล้วโดยใจไม่ใช่สำเร็จมาที่อื่นถ้าใจไม่สำเร็จทุกอย่างก็ไม่สำเร็จถ้าใจสำเร็จทุกอย่างก็สำเร็จไปด้วยเพราะฉะนั้นใจจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสิ่งทั้งหลายควรทนุถนอมควรรักษาควรทนุบำรุงจิตใจของเราให้มีกำลังเข้มแข็งด้วยอาศัยสติอาศัยปัญญาจิตจึงมีความสามารถสติความระลึกรู้ระลึกใจถ้าสติไม่ค่อยมีความพลั้งเผลอใจก็มีกำลังในทางที่รู้เข้าไปหาความจดจำเข้าไปหาความจริงเข้าไปหาเหตุให้ระลึกได้อยู่เสมอเข้าใจอันตรงถูกต้องเป็นกำลังทางจิตใจในส่วนหนึ่งส่วนปัญญาการสอดส่องวิจัยสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดข้องก็ดีเราจะได้วิจัยวิจารณ์ให้เข้าใจทั้งเหตุและทั้งผลเพราะผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆต้องมีเหตุหลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงยกเหตุพระองค์ทรงแสดงแต่ครั้งแรกที่เดียวพระองค์ทรงแสดงเหตุกับผลเหตุทางดีเหตุทางไม่ดีผลทางดีผลทางไม่ดี
คงได้บรรลุเรียกว่าอริยสัจธรรมอย่างทั้งสี่ข้อทุกข์ฉันมาจากเหตุคือสมุทัยทุกข์กับสมุทัยสำเร็จมาจากไหนต้องสำเร็จมาจากใจมีอะไรถึงก่อนต้องมีใจถึงก่อนถ้าไม่มีใจแล้วทุกข์มันจะเกิดขึ้นได้ตรงไหนถ้าไม่มีใจแล้วเหตุที่ให้ทุกข์เกิดมันจะมีมาได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเวลาทุกข์เกิดขึ้นก็เราก็ดูไปถึงใจว่าเพราะใจของเรามันมีเหตุคือสมุทัยเรียกว่าตัณหาอวิชชาตัณหาอุปาทานแล้วกรรมเหตุที่อย่างนี้เป็นปัจจัยให้ได้ผลคือทุกข์เมื่อทุกข์เกิดขึ้นเรามามีสติมีปัญญาสอดส่องด้วยเรียกว่าภาวนาเวลาเรากำหนดจิตลงไปทีแรกมันรู้สึกเจ็บปวดก็ดีรู้สึกอย่างไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ค่อยสบายก็ดีท่านว่าทุกข์ควรกำหนดรู้ควรมีสติการมีสติระลึกทุกข์ท่านก็ว่าเวทนาสุขเวทนานุปัสสิวิหารติเรากำหนดรู้เวทนาในเวทนาอยู่ก็ชื่อว่าเราเจริญมหาสติปัฏฐานเช่นเดียวกันเวทนานี่ให้รู้ว่าสักแต่ว่าเวทนาให้รู้ธรรมดาของเวทนามันต้องมีเป็นธรรมดาความแก่เป็นชาติเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์คือเวทนานั่นเองเป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดามันอยู่ในรูปแล้วก็มีเวทนาอยู่ซ่อนอยู่ในกายเรียกว่ากายในกายไม่ใช่มีแต่กายยังมีเวทนาในกายยังมีผู้รู้เวทนาอยู่ในกายอีกมันซ้อนกันอยู่ในนี้แต่เราจะพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งแยกให้มันเห็นชัดส่วนกายคืออะไรส่วนเวทนาคืออะไรทีแรกเราก็รู้จักว่าส่วนกายคือรูปธรรมก่อนเป็นส่วนรูปมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อส่วนนามธรรมมีจิตเป็นประธานจิตมันสำเร็จมาจากจิตแม้แต่เวทนาคือความสุขความทุกข์มันก็ต้องมีจากจิตนามธรรมอันเดียวกันนามธรรมอันนี้มันอุปทานยึดกายนี่เป็นตัวตนเป็นของตนเมื่อมันยึดถือแล้วมันก็มีผัสสะมีเวทนามีตัณหามีภพมีชาติตามลำดับเพราะฉะนั้นเวลานอนหลับ กายก็ยังมีอยู่จิตก็ยังมีอยู่แต่ทำไมไม่มีเวทนาอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะพินิจพิจารณาเพราะการนอนหลับนั่นคือผัสสะมันดับเวทนาอายตนะมันดับผัสสะจึงไม่เกิดขึ้นผัสสะมันดับเวทนาจึงไม่เกิดคือมันไม่รับสัมผัสสิ่งเหล่านั้นถึงแต่เสียงมีอยู่มันก็ไม่ได้ยินแม้แต่แดดมีอยู่มันก็ไม่รู้ถ้านอนหลับ
หนาวมีอยู่มันก็ไม่รู้ยุงกัดก็ไม่รู้เป็นไว้แต่ตื่นอะไรก็ไม่รู้เจ็บปวดป่วยอยู่ไม่สบายอยู่ถ้าหลับแล้วมันก็เหมือนไม่มีนะเพราะสิ่งเหล่านี้จึงได้ความว่าไม่ใช่อันเดียวกันรูปก็เป็นรูปไม่ใช่เวทนาเวทนาก็ไม่ใช่รูปเวทนาก็ไม่ใช่จิตจิตก็ไม่ใช่เวทนาเวทนาก็ไม่ใช่รูปรูปก็ไม่ใช่เวทนาท่านจึงจัดเป็นขันธ์จิตเป็นวิญญาณขันธ์เวทนาเป็นเวทนาขันธ์รูปเป็นรูปขันธ์เป็นคนละกองเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้สดับไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเรานึกว่าเป็นอันเดียวกันอยู่ในแห่งเดียวกันเพราะมันอยู่ในกายของเราทั้งนั้นมีอยู่กายในกายมีในตัวของเราถ้าเราไม่ได้ภาวนาให้จิตใจสงบพิจารณาแล้วแยกกันไม่ออกถ้าเราพิจารณาสอดส่องดูให้ชัดเห็นดูตามความเป็นจริงรูปมันทุกข์จริงหรือมาดูแล้วมันไม่มีอะไรทุกข์เนี่ยผมมันทุกข์หรือไล่ไปมันปวดหรือมันไม่มีอะไรปวดเวทนาก็เพียงแต่ความรู้สึกเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามามีสติกำหนดรู้นึกให้ผ่านไปถึงแม้ว่าเจ็บปวดเท่าไรเกิดขึ้นก็ตามพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าเวทนาอนิจจามันไม่เที่ยงไม่ใช่ว่าเกิดแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปมันหมดเหตุปัจจัยมันก็เปลี่ยนไปดับไปเหมือนกันเหมือนกับรถจะวิ่งเกียร์รถแต่อย่างต้องเปลี่ยนเรื่อยมันจึงวิ่งไปได้ใช้เกียร์เดียวไปไม่ถึงไหนมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เวทนาเหมือนกันเวทนาแต่อันเดียวมันอยู่ไม่ถึงไหนร่างกายอันนี้มันแตกพังแต่นานแล้วแต่มันเปลี่ยนสลับกันทำงานพอมีแรงมันก็นี่มาทำอีกพอมันเหนื่อยมันก็หยุดมันก็ให้อันอื่นโอกาสมาทำงานแต่พออันนี้เหนื่อยอันนั้นมาทำงานแทนเลยจึงอยู่ได้ไม่ใช่จะมีแต่ทุกข์อย่างเดียวส่วนสุขก็มีที่ต่ออายุให้คนโมเมาให้คนเพลิดเพลินให้คนมีความดี พอใจพอจะมีอยู่ได้แต่จะสุขจริงๆก็มีทุกข์มาผ่านกระทบกระเทือนไปนี่อีกมันทำงานขึ้นมาอีกนั่นดับไปมันเปลี่ยนการทำงานเหมือนกับขาสองขาเนี่ยนะทำนี่แค่ขาเดียวเลยเดินไม่ถึงไหนหรอกสองขาแล้วก็มันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาก็สบายเรื่อยมันมีที่เป็นสุขเพราะฉะนั้นเราพิจารณา แยกออกทำจิตใจให้สงบปล่อยวางกายไว้กายเป็นสัตว์แต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเรารู้จักมันนั่งอยู่นี่กายมันอยู่นี่แหละเรามาพุทโธรักษาจิตให้มีพระพุทธเจ้าอยู่ในจิตระลึกไว้ระลึกไปไม่ให้เผลอไม่ได้อะไรใครได้แต่พุทโธอย่างเดียวก็พอเลยใจแล้วเพราะเราอยากพิสูจน์อยากรู้ว่าพุทโธกับจิตอยู่ด้วยกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นไม่ให้เผลอรักษาทำจิตใจให้ดีมันจะเป็นอย่างไรเราก็ระลึกพุทโธระลึกไปกำลังระลึกอยู่นั้นสำหรับผู้อบรมใหม่ให้ระวังมันจะง่วงจะหลับเราต้องการจิตของเราให้เป็นสมาธิไม่ต้องการหลับและไม่ต้องการให้ฟุ้งซ่านคืออยู่ในระหว่างกลางไม่ฟุ้งไปโน่นไปนี่แล้วก็ไม่หลับเสียเลยเพียงแต่รวมเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านว่าสมาธิมีเอกคตาอารมณ์เป็นหนึ่งแน่วแน่
จิตตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิเพราะฉะนั้นลักษณะจิตรวมเป็นหนึ่งไม่ใช่หลักแต่ก็ไม่ใช่จิตฟุ้งซ่านแยกออกไปเลื่อนลอยตามอารมณ์ต่างๆรวมอยู่ในผู้รู้คือพุทโธพุทโธก็แปลว่าผู้รู้เตือนให้เรารู้เท่านั้นเราก็เพียงแต่รู้อยู่ในรู้กำหนดรู้ผู้รู้กำหนดรู้อยู่ในรู้สิ่งที่ไม่รู้เราก็ปล่อยวางไว้ก่อนเราสาวผู้รู้ก็ให้เป็นหนึ่งมันจะเป็นอย่างไรถ้าเราไม่รู้ว่าความสุขความสงบสมาธิเป็นอย่างไรเราไม่รู้แหละฝึกใหม่แม้แต่สมาเองก็เหมือนกันเนี่ยฝึกไปอย่างนั้นแหละฝึกไปสังเกตไปฝึกไปสังเกตไปมันก็ค่อยรู้ค่อยเข้าใจเวลาจิตมันสงบแล้วก็รู้ขึ้นมาอะไรมันมีอยู่ในนั้นมันก็ค่อยรู้เองจิตมันปล่อยมันวางมันสงบเวลามันพ้นจากการเจ็บการปวดมันก็รู้ไปตามระดับบางครั้งก็ปวดจนเหลืออดเหลือทนจนกระดูกจะแตกก็พลิกไปเอาภาวนาอีกพอปวดอีกก็เหลืออดเหลือทนก็พลิกไปบางครั้งเราระลึกขึ้นมาเราก็ภาวนามาทุกวันนานพอสมควรเราจะไม่มีบุญไม่มีวาสนาจะพ้นจากทุกข์แล้วหลวงปู่ฟั่นก็เทศให้อีกท่านว่าภาวนาไปถึงแต่ทุกข์พอได้แต่ทุกข์ก็เอามันก็มีแต่ทุกข์เราต้องปฏิบัติให้พ้นพอถึงหยุดแต่กลัวทุกข์เลยไปหยุดแต่แค่นั้นไปหยุดแต่เพียงแค่นั้นเลยถอยได้แต่ทุกข์ก็ถอยได้ถึงแต่ทุกข์ก็ถอยท่านว่าคำว่าพ้นทุกข์ก็มันต้องข้ามมันต้องไม่หยุดให้มันข้ามไปทุกข์อยู่ข้างหลังจึงเรียกว่าพ้นแต่ทุกข์ยังอยู่ข้างหน้าแล้วยังไม่พ้นเราก็ยกคำสอนของท่านมาพิจารณาจิตของเรานี่มันอ่อนแอมันไม่กล้ามันกลัวเจ็บมันกลัวทุกข์พอมันพิจารณาหลายวันเลยเดือนมันเห็นมันไม่ได้อะไรไม่เป็นอะไรเอาตายเป็นตายสิตายก็แล้วแต่ถ้าเราตายเพราะภาวนาเราก็ยังดีตายในการนั่งภาวนาเรามอบกายถวายชีวิตบูชาพระธรรมก็จะได้รู้ตายก็ตายปวดก็ปวดยอมให้มันเป็นพอตกลงใจยอมให้มันเป็นภาวนาบางทีตั้งใจว่าคืนนี้ไม่นอนจะนั่งแล้วจะไม่ลุกเสียด้วยนะแต่ยอมลุกเดินจะนั่งอยู่ในเดียบทเดียวเนี่ยเมื่อตั้งสัจจะแล้วต้องเอาจะทำลายถ้าหากเรากลัวแล้วเราไม่ต้องตั้งสัจจะพอเรายอมเท่านั้นเนี่ยไม่มีคู่ต่อสู้ทุกข์มันก็ไม่อยู่ได้เท่าไหร่มันก็พอเรายอมให้มันเป็นปล่อยให้มันเป็นอย่างเดียวค่อยคลายไปคลายไปคลายไปเวลาจิตเขาไปตั้งมั่นเที่ยงอยู่ตอนนั้นที่มันทุกข์มากๆที่เราพยายามสอดส่องตั้งสติระลึกรู้ให้มากเวลามันผ่านพ้นไปมันได้ความสงบความสุขเราก็พอที่จะรู้ได้โอ้ทุกข์คืออย่างไรเราข้ามทุกข์กันดานขนาดไหนเราก็รู้เนี่ยเพราะเราได้ปฏิบัติและจนถึงความสงบจนถึงความสุขความสงบมันอยู่ได้นานเวลามันเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติมันก็เครื่องเราขับรถเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเราสตาร์ทติดแล้วมันก็เดินเองเราไม่ต้องสตาร์ทเองมันก็ทำงานของมันเองเราก็คอยจะดูพวงมาลัยมันไปทางไหนเราก็เพียงจะดูเท่านั้นจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วที่มันติดต่อกันแล้วที่มันนี่กำลังมันมีมากเท่าไหร่มันก็อยู่ทำงานให้เราได้ชื่นชมได้รับ
รสของสัจธรรมเหล่านั้นแม้แต่เดินแม้แต่ยืนแม้แต่นั่งไปที่ไหนมันก็เสวยผลจึงระลึกได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์อยู่ในปีติสุขนั่งอยู่7 วันเดินอยู่7 วันยืนอยู่เพ่งดูต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยที่พระองค์ได้ตรัสรู้ด้วยความปิติอยู่7 วันหมุนเวียนกลับไปอยู่ที่นั่นเสวยวิมุตติสุขที่พระองค์ได้ทำทุกขกิริยาต่อสู้กับพยามารจนชนะขันธมารและกิเลสมารที่มันเกิดขึ้นที่พระองค์ต่อสู้เป็นอาศัยปรมีธรรมปรมีสุดท้ายพระองค์ระลึกถึงดานาวิดินาหิตวามุนินโดในพระองค์ทรงชนะพยามารพร้อมด้วยเสนาด้วยการเสียสละเราทั้งหลายถ้าอยากชนะเราเสียสละเราดูดิเอากระดูกเลือดเนื้อเนี่ยเราจะเสียสละบูชาพระธรรมเราเวทนาเนี่ยบูชาพระธรรมขันธ์5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเสียสละบูชาพระธรรมเราจะเอาพุทโธอย่างเดียวลองนั่งดูสักไม่ต้องกระดุกกระดิกทีแรกก็ต้องเริ่มดูเราถ้าเราเคยนั่งนี่เริ่มชั่วโมง1 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงขยับเข่าลองดูสักคืนหนึ่งไม่ต้องกระดุกกระดิกไม่ต้องลุกถ้าทำได้อย่างนั้นอยู่ได้ทดลองได้สักคืนหนึ่งแล้วจะเห็นชัยชนะจะเห็นที่เราจะข้ามอันกันดารได้บ้างการทำนี่ไม่ได้ทำในหมู่มากๆอย่างนี้นะไม่มีใครรู้หรอกเราต้องอธิษฐานคนเดียวทำคนเดียวตั้งใจคนเดียวไม่ได้บอกใครให้รู้บอกเราคนเดียวพอเราตั้งใจคนเดียวเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทีแรกเราฝึกเป็นอุปนิสัยเพื่อฝึกหัดไปเราก็ขยับไปตามระดับเหมือนกับเราเรียนหนังสือนี่แหละทีแรกเราเรียนแบบง่ายๆพื้นๆเสียก่อนพอได้ไปแล้วก็เลื่อนชั้นไปตามระดับเลื่อนไปตามระดับการปฏิบัติอบรมจิตใจของเราก็ต้องเลื่อนชั้นของเราเลื่อนวิธีการของเราที่เรากำหนดรู้ส่วนใดที่เราแต่ก่อนเราเคยกำหนดหยาบอันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้พอต่อเราจะเอาจริงๆเนี่ยกำหนดอย่างละเอียดเรียกว่าวิจัยธรรมวิจัยเราแบบวิจัยทีเดียวเหมือนกับนายแพทย์วิจัยโรคหรือวิจัยยาแร่ธาตุต่างๆมีส่วนผสมมีอะไรอยู่ที่นั่นบ้างเรามาวิจัยธรรมะที่มีอยู่เนี่ยจะเป็นส่วนรูปธรรมเราก็มาวิจัยอย่างนั้นรูปมีอะไรบ้างเป็นของเราตรงไหนอย่าวิจัยรูปแบบหมอเราวิจัยรูปแบบพระพุทธเจ้าวิจัยรูปแบบธรรมเพื่อให้รู้ความจริงว่าเราตรงไหนตัวตนตรงไหนสัตว์บุคคลตรงไหนหญิงชายตรงไหนสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุอะไรสิ่งไหนเป็นธาตุอะไรเมื่อเราเห็นเป็นธาตุเป็นนี่ตามความจริงเราจะหลงตรงไหนเขามาด่าเราจะโกรธตรงไหนเราจะถืออหังการเขาดูถูกเราแล้วเขาเหยียดหยามเราแล้วเขาด่าเราแล้วหรือผูกพยาบาททำให้จิตมัวหมองพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่มีแต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ถูกด่าเหมือนกับธรรมดาคนทั่วไปเพราะเกิดมาในโลกขณะพระพุทธเจ้ายังถูกด่าแล้วเราภาษาอะไรเราจะไม่มีคนตำหนิติเตียนจะไม่มีคู่แข่งจะไม่มีคนด่าจะไม่มีพระพุทธศาสนายังมีพวกเดรัจฉีเป็นคู่แข่งค่อยแข่งกับพระองค์ยกโทษวาทะของพระองค์สูงของตนว่าสูงกว่าพระองค์
พระองค์อยู่อย่างนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ประจำโลกแต่พระองค์จะหวั่นไหวอะไรเหมือนกับสุนัขเอาเครื่องบินมันจะไปกัดตรงไหนคนที่เปลี่ยนพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันแหละพระองค์ไม่ได้หวั่นไหวเราถ้าพิจารณาให้ถึงธรรมดังกล่าวมานี้ดูเป็นวิจัยเราวิจัยอย่างละเอียดถึงขั้นตอนวิจัยเรียกว่าวิปัสสนาต้องวิจัยเลยเมื่อจิตได้สงบได้กำลังพอสมควรที่รู้จักแล้วเราก็เข้าวิจัยสอดส่องไปถ้าวิจัยไปรู้สึกว่าจิตจะฟุ้งซ่านจะไปไม่แน่นอนเราก็สงบค่อยรวมสบายสงบไปไว้ก่อนเมื่อสงบแล้วก็เราก็วิจัยการวิจัยนี้วิจัยไม่เฉพาะแต่การนั่งอย่างเดียวแม้แต่เรายืนเราเดินทำการงานเมื่อมีโอกาสเมื่อไรเราก็วิจัยต่อเนื่องให้รู้จริงขึ้นมาเพราะเราต้องการรู้เนื้อแท้ธาตุแท้คือธาตุความจริงถ้าจิตใจมันชัดในธาตุความจริงแล้วมันจะลบล้างสมมติลบล้างโลกลบล้างที่คำว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชายไม่มีนั่นของเรานี่ของเราเพียงแต่สมมติมันรู้เท่าแต่ในใจนี้มันปล่อยวางไม่ให้เป็นภาระแต่เมื่อมีชีวิตอยู่ในโลกเขาเคยมาอย่างไรท่านก็ไม่แสดงอย่างนั้นท่านก็อยู่แบบโลกธรรมดานี่แหละแต่ไม่มีกิริยาความสำคัญมันหมายในสิ่งนั้นถึงแม้ร่างกายจะมีกระทบกระเทือนเหมือนกับโลกธรรมดาแต่จิตใจนี่มันเปลี่ยนจิตใจเพราะมันสำเร็จมาจากใจไม่ใช่สำเร็จมาจากกายท่านแต่งแต่ใจของท่านเป็นผู้สำเร็จเป็นผู้ตรัสรู้เป็นผู้เห็นผู้สิ้นกิเลสผู้สิ้นอาสวะจิตดวงเดียวเท่านั้นส่วนขันธ์ห้ามันไม่รู้อะไรมันไม่สิ้นอะไรเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายสติของเราก็มีแล้วปัญญาของเราก็มีแล้วถ้าเรามาปรับปรุงให้มีกำลังขึ้นมาเป็นมหาสติมหาปัญญาขึ้นมาเราก็สามารถที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ไม่ใช่ว่าเป็นของไม่มีมันมีอยู่แล้วแต่สติปัญญาของเรายังไม่มีกำลังเฉียบแหลมพอหรือแหลมคมพอเพราะฉะนั้นจึงพากันอบรมสมาธิเพื่อให้จิตใจหนักแน่นแหลมคมสามารถวิจัยวิจารณ์สิ่งใดให้มันรู้ความจริงให้เข้าเกณฑ์กับความจริงถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้จิตใจของเราก็หนักแน่นมั่นคงรู้เหตุรู้ผลเชื่อในเหตุในผลปฏิบัติต่อเหตุผลตามความเป็นจริงเราก็จะได้สงบระงับดับจากทุกข์จากเวรจากภัยทั้งหลายทั้งปวงเราจะได้ถึงซึ่งความสุขที่แท้จริงเพราะฉะนั้นการบรรยายธรรมอบรมสมาธิในวันนี้จึงสมควรแก่เวลาหยุดตรงนี้ก่อนกำหนดจิตภาวนาต่อไป